ครับอันนี้ดูเหมือนน่าจะเป็นสไตล์บอร์ดเกมหรือเปล่าครับครับของ Eve Integrate Field เขาตั้งใจเรื่องอะไรครับก็คือเกี่ยวข้องกับสถานการณ์เนี่ยเนาะใช่ครับเอามาใช้เป็นเกมใช่ครับเป็นการเกมก็จะมีพนักงานออฟฟิศเป็นเหมือนการ์ดที่มีค่าพลังครับมีแม่ค้ามี businessman แล้วก็มีนักดนตรีมีพี่แกร็บด้วยแล้วก็มีเหมือนกับเป็นการ์ดกับดักก็คือเป็นการ์ดประกาศสคบอันนี้คือเรียกว่ามันเป็นการ์ดกาดตกครับก็จะล็อกดาวน์บวก5เทิร์นแล้วก็มีพวกลดการผ่อนปลนลงจากเดิมคืองานนี้เขาอยากจะให้คนลองมาเล่นการ์ดเกมดูครับเผื่อที่จะได้เข้าใจแบบโครงข่ายความสัมพันธ์ของคนในสังคมไม่ว่าจะเป็นสคบเป็นพนักงานออฟฟิศเป็นอะไรเป็นคนปกติทั่วไปมากขึ้นครับผมชื่อว่าคนเล็กไวรัสใหญ่ชื่อเท่ดีครับครับ อันนี้เป็นปากกาแล้วมั้งครับพากาครับชิ้นนี้เป็นดอกไม้สดครับก็ตัวงานก็ซึ่งอย่างนี้เขาจะมาเปลี่ยนเรื่อยๆหรือเปล่าเขาเปลี่ยนทุกวันครับเขาบอกผมใช้เงินเยอะลงทุนมากเลยครับครับมันก็เป็นเกมไม้หกที่เราเคยเล่นกันจริงๆโดยที่เขาออกแบบไว้คือเขาตั้งใจจะให้คนค่อยๆมาจัดดอกไม้ทีละด้านจนมันอยู่ในจุดบาลานซ์แล้วก็เป็นการเว้นระยะห่างกันภายในตัวครับครับอันนี้ งานช่างภาพเราเองครับคุณโอเกตซุยคุณโอนะครับเขาทำอะไรนะครับแหมอันนี้ก็จริงๆเป็นการบันทึกชีวิตตอนช่วงโควิดครับตั้งแต่ work from home ตอนที่ล็อกดาวน์หนักๆมากๆจนทุกๆอย่างค่อยๆผ่อนคลายลงแล้วตอนนี้ก็กลับมาหนักอีกรอบแล้วก็เริ่มตั้งแต่แบบสงกรานต์นะฮะรดน้ำพระไปห้างเจอสติ๊กเกอร์บนพื้นพี่แกร็บนั่งรอคิวส่งของให้พวกเราอยู่รถไฟฟ้าที่ไม่มีคนเลยครับห้างที่ไม่มีคนจนกระทั่งมันเริ่มกลับมาเรื่อยๆครับมีการเล่าเรื่องด้วยภาพนะแล้วดึงบรรยากาศของช่วงเวลาที่เกิดการระบาดครั้งนู้นนะครับครับซึ่งมันเหมือนกับครั้งนี้นั่นแหละใช่ครับเหมือนเราย้อนเวลาใช่เหมือนไม่ไปไหนโอเคตัวนี้น่าจะเป็น ODA นะครับเป็น Product Designer ชั้นนำนะครับชนะรางวัลมากมายก็น้อง2คนนะครับเป็นดูโอเข้าใจว่าเขาเห็นความต้องการในเรื่องของการทำความสะอาดบ่อยๆนะครับเขาก็ออกแบบเป็นสบู่พกพามาในลักษณะต่างๆที่แทนยาอมแทนสร้อยไม้กางเขนแทนหมากฝรั่งอะไรพวกนี้ฮะเป็นตุ้มหูด้วยมาถึงอันนี้ชื่อน่ารักดีครับชื่อโควิดแมนงานใครครับอันนี้เป็นงานของคุณก้องการครับครับเป็นอาร์ติสที่ทำงานภาพประกอบแล้วก็ทำงานเริ่มจะทำงานคอนเซปชวลมากขึ้นเรื่อยๆครับอันนี้จริงๆถ้าลองดูดีๆคือเขาค่อยๆเอาพวกแบบตัวแบบอีโมจิมาต่อกันเป็นคนแล้วก็มีสเปซสีดำที่เป็นซิกเนเจอร์ของคุณก้องการเขาที่มันจะพูดถึงการเปลี่ยนผ่านระหว่างความสุขเป็นไวรัสกับไวรัสเป็นความสุขเขาก็พยายามที่จะสื่อสารว่าถึงแม้ว่าจะแบบเดี๋ยวทุกอย่างก็จะผ่านไปมันก็เป็นการให้กำลังใจคนครับป่านนี้ยังไม่ผ่านเลยครับอันนี้ของคุณมานิตาส่งเสริมนะครับก็เป็นกราฟิกเป็นอิลลัสเตเตอร์ระดับนานาชาตินะครับซึ่งทำงานทั้งภาพประกอบแล้วก็ทั้งโดยเฉพาะเรื่องของปกหนังสือมากมายนะครับโปสเตอร์ให้กับหอศิลป์ใช่มากมายเป็นทำงานเชิงวัฒนธรรมเยอะครับอันนี้ก็เป็นเชิงวัฒนธรรมครับแต่ว่าเป็นเชิงวัฒนธรรมในเกม The Sims คือคุณมานิตาก็เล่าว่าช่วงที่อยู่บ้านติดโควิดครับก็คลายเครียดด้วยการเล่นเกม The Sims ครับแล้วก็ให้ซิมทำงานศิลปะขึ้นมาในเกม The Sims แล้วก็คิวเรตงานอาร์ตของตัวซิมภายในเกมออกมาอยู่ในสเปซจริงอันนี้เป็นอะไรครับงานวิทยาของพี่วิครับคุณวิริยะโชติปัญญาวิสุทธิ์ครับเป็นช่างภาพสายฝรั่งเศสครับอันนี้ก็ท
ถ่ายตอนตั้งแต่ปี 2019 ช่วงปลายปีที่สวนสาธารณะมันเริ่มปิด ล้างนะฮะอันนี้มันเป็นฟิตเนสในสวนสาธารณะที่หนึ่ง ใช่ครับที่ห้ามเล่น ก็เลยเอาเชือกฟางมาขึงงานมันก็สื่อถึงอะไรหลายๆอย่างครับ มันตลกดีใช้ยกน้ำหนักด้วยล้อเนี่ย โอเค ซึ่งถ้าคนเดินสวนสาธารณะก็จะเห็นว่ามันมีอย่างนี้จริงใช่ใช่ circular economy ๆ ครับ ได้สองคอนเซปต์เลย ได้2 คอนเซปต์เลย ชิ้นนี้เป็นของ Cloud4 ครับจริงครับ Cloud4 เป็นเทค ครับ เป็นออฟฟิศออกแบบสถาปัตยกรรม ชอบทำคอนเทนต์ ใช่ครับ ก็อันนี้เขาก็อยู่บ้านแล้วก็เห็นแสงที่ตอนที่ไปทำงานแล้วอาจจะไม่ได้เห็นแล้วอยู่บ้านนานๆเขาจะเห็นแบบความเปลี่ยนแปลงของแสงในแต่ละช่วงเวลาของวันนะครับเขาก็ถ่ายเก็บบันทึกแสงมา นะครับ อันนี้เป็นของทูน่าดุลครับทูน่าดุลเป็น เขากำลังมีโซโล่เอ็กซิบิชันอยู่ด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็อันนี้งานก็เป็นงานที่เขาถนัดนะเป็นงานภาพประกอบเป็นงานวิชวลดีไซน์ซึ่งอันนี้มันก็น่าจะแบบมันทำมันตั้งแต่ปีที่แล้วก่อนที่คำว่าเที่ยวทิปจะมาครับแต่อันนี้มันก็คือเที่ยวทิปแหละว่าเราย้อนกลับไปดูสถานที่ที่เราเคยไปในอดีตแล้วมันไปไม่ได้ก็เลยแบบเหมือนกับสถานที่นั้นมันมีอยู่จริงหรือเปล่ามันเป็นความรู้สึกแปลกๆที่เราไปไม่ได้วันนี้ก็เป็นงานของนัดดาวครับงานสีสันสดใสสวยงามแต่มีเรื่องที่พูดที่ค่อนข้างหนักหน่วงครับซึ่งงานนี้มันชื่อว่างานมันชื่อว่า Give me some space ครับเขาพูดถึงพื้นที่ของชนชั้นล่างหรือพื้นที่ของคนทั่วไปตามถนนที่พอเกิดสถานการณ์แบบนี้ขึ้นก็มักจะโดนชนชั้นกลางว่าก็คุณมันไม่รู้จักอบออมคุณมันไม่รู้จักวางแผนคุณก็เลยต้องอยู่แบบนี้ไงอะไรประมาณนั้นนะครับทั้งที่ถ้าสมมติว่าเราลองถอยกลับมาเพื่อมองโครงสร้างสังคมแล้วพิจารณาดูว่าโครงสร้างสังคมที่มันเป็นอยู่มันเอื้อให้คนชั้นล่างได้เติบโตขึ้นเรื่องความเหลื่อมล้ำนั่นเองครับโอเคอันนี้ก็circular economy นะฮะใช้ประโยชน์ให้กับของที่ไม่ได้มีประโยชน์นะเอากลับมาใช้ให้มีประโยชน์ซะแต่ดูเหมือนมันแพงเหมือนกันนะครับอันนี้ก็คุณบอลนะฮะคุณบอลสตูดิโอโตฟูนะครับซึ่งตอนนี้เป็น property developer ด้วยนะครับคุณบอลก็อย่างที่เห็นนะครับภาพสื่อสารทั้งที่เป็นสถาปนิกเนาะแต่ว่าก็ทำงานแนวเสียดสีสังคมการเมืองครับอันนี้ภาวาครับภาวาอาร์คิเทคซึ่งเป็นสตูดิโอที่กำลังมาเลยนะครับก็เป็น2 คนใช่ไหมเป็น2 คนครับก็งานชิ้นนี้เกี่ยวกับเรื่องการออกไปสำรวจพวกระเบียงของตึกแถวครับอาคารภาคอาศัยที่มีความหนาแน่นว่าจริงๆพื้นที่ระเบียงเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างมีความสำคัญมากเพราะเป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างภายในกับภายนอกที่คนทั่วไปจะสามารถมีได้ครับก็เลยลองไปดูว่าด้วยการเทคนิคการเพิ่มเติมตัดออกหรือว่าต่อเติมอะไรเนี่ยจะสามารถที่จะทำให้พื้นที่ระเบียงใช้งานแบบไหนได้บ้างเพื่อให้เกิดสิ่งที่ดีขึ้นต่อชีวิตเขามากที่สุดครับส่วนงานนี้จะเป็นงานของ I.O. นะคะจะเป็นงานที่อยู่ในหมวดของ Architecture งานนี้ชื่องานว่า For Post COVID Plan นะคะเป็นงานที่บริษัทเราเนี่ยมาคิดว่าในช่วงยุคโควิดเนี่ย typology ของอาคารประเภทต่างๆมันควรที่จะเปลี่ยนไปเป็นแบบไหนบ้างนะคะอย่างเช่นตัว dormitory แทนที่เราจะต้องนอนพักเป็นห้องนอนหมู่กันหลายๆคนเนี่ยเราอาจจะต้องถูกแยกออกเป็นแต่ละคนนอนในพอร์ตนะคะโดยที่พอร์ตแต่ละพอร์ตเนี่ยก็เป็นพอร์ตใสๆที่สามารถจะยังมองเห็นกันได้อยู่กับเพื่อนข้างๆรูมเมทนะคะหรือว่าอันนี้จะเป็นการออกแบบรีสอร์ทนะคะก็คือสำหรับร้านอาหารเนี่ยเราจะต้องมีการกั้นพื้นที่อย่างไรบ้างนะคะเพื่อให้1ครอบครัว1โต๊ะเนี่ยไม่ไปยุ่งกับครอบครัวอื่นหรือว่าโต๊ะอื่นนะคะอันนี้ก็จะเป็นproposal สำหรับ grocery store อย่างเช่นพวกร้านสะดวกซื้อนะคะโดยที่เราอาจจะต้อง
เรียงแถวเข้านะคะเป็นแถวเรียงหนึ่งนะคะโดยที่จะได้ไม่ได้ไปอยู่ใกล้ๆกับคนแปลกหน้าข้างๆเรานะคะหรือว่าอันสุดท้ายนี่ก็จะเป็น Office Typology ใหม่นะคะว่าเราจะทำงานยังไงที่จะเป็น Remote Office ที่จะแต่ละคนเนี่ยอยู่แยกห่างจากกันนะคะแล้วก็ทำงานจริงๆอยู่คนละสถานที่กันแต่ว่าทุกคนก็ทำงานร่วมกันได้ออนไลน์นะคะอันนี้ก็จะเป็น proposal ที่ทาง I.O. เสนอตอนที่ทาง Art4D เนี่ย issue เล่ม Till We Meet Again ออกมาค่ะก็อันนี้เป็นวินวรวันอาร์คิเทคนะครับอันนี้เป็นผลงานซึ่งสร้างจริงแล้วด้วยนะฮะก็เป็นงานพัฒนาชุมชนคลองเตยนะครับที่ทางน้องวินเขาไปร่วมกับเข้าใจว่ามี CP มีกองทัพบกนะฮะแล้วก็เป็นโครงการในพระบรมราชูปถัมภ์ด้วยนะครับก็เป็นงาน low cost ที่ทำให้กับชุมชนใช่ชุมชนคลองเตยที่มีปัญหาเรื่องความแออัดในการอยู่อาศัยแล้วก็งานนี้ก็จะช่วยเรื่องการทำให้คุณภาพชีวิตของคนดีขึ้นครับลดเสี่ยงโควิดมากขึ้นด้วยมาฝั่งของproduct designer หรือว่า industrial design กันบ้างนะครับอันนี้เป็นน้องชื่อดิวครับดุริยพลศรีจันทร์นะครับเขาทำอะไรครับพี่ใหม่เป็นจริงๆเขาทำเสื่อ PDM ครับเสื่อที่มีทุกบ้านพร้อมแล้วหมดลิขสิทธิ์ผมเพิ่งซื้อไปครับก็งานนี้คือตอนที่เขาอยู่บ้านนะครับเขาก็เห็นว่าคุณแม่ซึ่งคุณแม่ของพี่ดิวเป็นช่างทำผมก็เป็นครั้งแรกที่หยุดงานนานขนาดนั้นแล้วก็มีเวลาว่างแล้วก็ตอนเย็นๆคุณแม่จะชอบไปยืนอยู่ริมระเบียงแล้วก็ดูไฟที่ตึกสาทรแถวๆนั้นที่ไฟเยอะครับเขาก็เลยอยากจะทำเป็นที่วางแก้วให้แม่ที่พับเก็บได้แล้วก็สะท้อนเงาของท้องฟ้าตอนเย็นครับมาถึง Think Studio ครับสตูดิโอด้านงานออกแบบเฟอร์นิเจอร์และผลิตภัณฑ์อีกสตูดิโอหนึ่งซึ่งเรียกว่าเป็นเขาเรียกอะไรเป็นผู้นำวงการของนักออกแบบรุ่นใหม่เลยในยุคนี้นะครับเพราะว่าเขาอุทิศให้กับวงการมากทำนิทรรศการในดีไซน์วีคมาเกือบทุกปีนะครับใช่ครับก็งานนี้ครับก็จะเกี่ยวข้องกับการใช้พื้นที่ร้านอาหารในห้างสรรพสินค้าครับแล้วก็ด้วยความที่ว่าตอนนี้เรามีการมีพวก social distancing นะครับที่เป็นทำให้โต๊ะมันวางติดกันไม่ได้ซึ่งมันขัดแย้งกับการใช้พื้นที่ในห้างมากๆที่พื้นที่ในห้างเนี่ยทุกนิ้วนี่เป็นทองเขาก็เลยคิดตัวโดมขึ้นมาเป็นโดมใสครับครอบเพื่อที่จะทำให้สร้างความปลอดภัยให้กับโต๊ะใดโต๊ะหนึ่งแล้วก็แยกกันครับโอเคครับอันนี้ก็จะเป็นโมเดลโอเคเป็นโมเดลที่ทางติงได้ลองทำขึ้นมาครับก็จะเห็นว่ามันก็จะเป็นโดมจากเพดานครอบลงมาแล้วตัวโดมนี้มันจะสามารถเลื่อนขึ้นได้เพื่อให้เราเข้าไปนั่งครับอันนี้ก็เป็นหมูครับดักสโตนเดอะดีไซน์กูรูนะครับชื่อยาวๆผมเรียกไม่ค่อยถูกสักทีก็อันนี้เขาก็น่าจะเล่นกับไทโปนะครับโดยเลือกเอาคำที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของโรคระบาดครั้งนี้นะครับอันนี้ก็เป็นน้องอุ้มนะครับปิยพงษ์ภูมิจิตนะครับซึ่งเป็นอดีตอาร์ตไดเรคเตอร์ของ Art4D นี่เองอุ้มเขาก็จะมีแพชชั่นในเรื่องของการเลี้ยงบอนไซครับสะสมบอนไซซึ่งเขาก็เอาบอนไซที่เขาเก็บสะสมทั้งหมดเนี่ยมาเป็นคอนเทนต์ในงานนี้ครับแล้วก็จริงๆต่อยอดมาจากความชอบต้นไม้ของพี่อุ้มครับว่าในยุคโควิดที่ผ่านมาพอสวนจตุจักรมันเปิดไม่ได้อะไรเงี้ยมันก็เห็นการปรับตัวของแบบนักขายต้นไม้ในสวนจตุจักรหรือสนามหลวง2ที่เริ่มเปลี่ยนแพลตฟอร์มจากออนกราวเป็นออนกราวมาเป็นออนไลน์มากขึ้นแล้วก็ถ้าเริ่มจากข้างบนก็คือเป็นวันที่13เดือน1เราก็จะเห็นว่าจำนวน transaction มันน้อยพอไล่ลงมาไทม์ไลน์จนถึงเดือน5เนี่ยมันก็จะแบบทุกคนก็จะอยู่ในออนไลน์กันหมดอันนี้อะไรครับของ V ครับของพี่ V ครับ Conscious ครับก็จะเป็นดีไซเนอร์อีกคนหนึ่งซึ่งระยะหลังวันนี้เขาให้ความสนใจในเรื่องของการทำโพสต์อิทแปะตามสถานที่ต่างๆใช่ครับก็งานชิ้นนี้ครับจะเป็นเกมให้เราได้มาเลือกการ์ดครับการ์ดมันก็จะเป็นแบบแอคทิวิตี้ต่างๆไม่ว่าจะเป็นออกกำลังกายทำงานหรือว่าทำความสะอาดบ้านหรือว่าเป็นสิ่งอื่นๆที่เราเริ่มทำตอนที่เราอยู่บ้านในช่วง work from home ครับ
มันก็จะให้เราลองดูว่าใน1วันเนี่ยเราทำอะไรบ้าง ซึ่งไอ้สิ่งที่เราทำเนี่ยมันแตกต่างจากสิ่งที่เราเคยเป็นก่อนที่จะ work from home ยังไงค อัน รับ นี้ก็เป็นงานของช่างภาพหรือเปล่าครับ ใช่ครับเป็นงานของคุณธนสรครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นการถ่ายภาพช่วงที่กักตัวอยู่บ้าน งานชื่อว่า COVID Diary ชื่อตรงกับโจทย์เลย ตรงกระโจทย์เลย ก็จะเห็น ผมว่ามันเป็นการบันทึกของความรู้สึกมากกว่าจะเป็นเรื่องของตั้งใจจะเล่าเรื่องว่าวันนี้ทำอะไรนะ มันจะมีความรู้สึกโดดเดี่ยวเหงาเวิ้งว้าง อารมณ์โรคระบาดบุกเมือง ครับอันนี้ก็จะเป็นIllustrator ระดับดังมากของโลกนี้นะครับ อีกท่านหนึ่งนะครับคือน้องยูน ครับ นะครับ ซึ่งกับงานชิ้นนี้เนี่ยในแบบขณะที่คนอื่นพูดถึงเรื่องโควิดกันอยู่คุณยูนเขารู้สึกว่าหน้าที่หลักของคนที่เป็นนักออกแบบสื่อสารอย่างกราฟิกดีไซเนอร์คือการสื่อสารเรื่องบางเรื่องออกไปอะครับซึ่งเรื่องบางเรื่องที่มันเกิดขึ้นพร้อมๆกันกับโควิดแต่คนไม่ได้พูดถึงหรือคนลืมมันไปก็คือเรื่องการขาดแคลนเลือดของสภากาชาดเขาก็เลยทำโปสเตอร์ขึ้นมาเพื่อให้เชิญชวนคนให้ออกไปให้เลือดกับสภากาชาดเพื่อที่จะช่วยเหลือชีวิตอื่นๆที่กำลังขาดแคลนอยู่ตอนนี้ เท่มากครับ นี่น่าจะเป็นงานชิ้นสุดท้ายที่เราเลือกมาแสดงในนิทรรศการ Creative Virus ครั้งนี้นะครับแต่จริงๆมีมากกว่านี้ใช่ไหมครับ ใช่ครับ มีมากกว่านี้อีก 50 กว่าชิ้น ครับ ที่จะต้องไปดูได้ในเล่ม Art for D 273 VV Meet Again นะครับ ก็งานชิ้นนี้มันก็เป็นงาน Studio 150 ครับ ของ Studio 150 เขาก็รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับโควิด ตั้งแต่แรกเริ่มที่เจอ first case ที่อู่ฮั่นครับ จนถึงช่วงวันที่ 7 เดือน 4 ของปีที่แล้ว สตูดิโอนี้เขาก็จะมีความเป็นนักวิจัยนักเก็บข้อมูลนะครับ ชอบทำข้อมูลเยอะๆ ครับ ข้อมูลเยอะๆชอบเขาว่าไงบ้างนะในนี้ ในนี้ก็จริงๆมันเป็นเรื่องของการย่อยข้อมูลนะครับหยิบข้อมูลที่สำคัญเกี่ยวกับการเกิดขึ้นของเชื้อไวรัสโควิด -19 แล้วก็เอามาทำให้อยู่ในรูปแบบของอินโฟกราฟิกที่เข้าใจง่าย เปรียบเทียบการเกิดขึ้นของโควิดในแต่ละภูมิภาค แล้วก็ยอดติดเชื้อของคนในแต่ละประเทศครับ แล้วก็รวมให้ด้วยว่าวันที่10เดือน5เนี่ยมีคนติดเชื้อไปแล้ว4ล้านกว่าเคสตายไป 280,000 ซึ่งตอนนี้นี่ ตอนนี้มากกว่าเยอะ ครับ ทีนี้อาจจะให้ใหม่ช่วยฝากหน่อยว่าถ้าจะดูนิทรรศการทั้งหมดเนี่ยทำได้ยังไงครับ ก็จริงๆมี2ทางครับหลักๆก็คือเดินทางมาที่TCDC กรุงเทพครับที่ตึกไปรษณีย์กลางบางรักถนนเจริญกรุงนะครับห้องเมนแกลเลอรี่ตึกหลังชั้น1กับอีกทางหนึ่งก็คือว่าสามารถที่จะดาวน์โหลด Art for D 273 VV Meet Again ทางเว็บไซต์ของ Art for D ก็มีลิงก์อยู่นะครับแล้วก็เข้าไปคลิกดูได้เลยมันจะเป็นเหมือนกับแคตตาล็อกผลงาน ครับ ทั้งหมดรวมถึง เก็บไว้ได้เลย ใช่ปริ้นเก็บไว้ได้ ครับ มี Q&A ให้ด้วย มีงานทั้งหมด85ชิ้น 85 คนครับ85 ชิ้น ก็ประมาณนี้ ครับวันนี้ก็เดี๋ยวจะมีส่วนของดีไซน์ฮีโร่ต่อ เดี๋ยว ครับ ขอแนะนำนิทรรศการที่มาร่วมกับเราด้วย ได้ครับโอเคครับ ในนิทรรศการ Creative Virus นะครับนอกจากจะมีนิทรรศการที่เราเชิญนักออกแบบสาขาต่างๆมาร่วมกันส่งผลงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของโรคระบาดนะครับเรื่องของโควิดนะครับยังมีอีกโปรแกรมหนึ่งซึ่งชื่อว่า Design Hero นะครับมันเป็นงานที่ทำต่อเนื่องมาตั้งแต่ปีที่แล้วเหมือนกันก็คือเป็นการประกวดนะครับเชิญนักเรียนนิสิตนักศึกษาส่ง proposal เข้ามานะครับแล้วก็ขอทุนจากทางสสส.ให้มาร่วมกันนำเสนอเรื่องของการเอางานดีไซน์เข้าไปแก้ไขหรือว่าเข้าไปชักชวนคนให้มาดูแลสุขภาพครับซึ่งผลงานที่ได้รับรางวัลเนี่ยก็ถูกนำมาแสดงร่วมกันในที่นี้ด้วยก็มีทั้งเรื่องของ Product Design เป็นหนังสั้นเป็นแอนิเมชันแล้วก็ยังมีเรื่องของโปรแกรมด้วยนะครับก็ถ้าแวะมาดูงาน Creative Virus แล้วก็มันอยู่ในพื้นที่เดียวกันนะครับก็เป็นงานที่น่าสนใจทั้ง2งานเลยนะครับก็วันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับอย่าลืมชมงานนะครับสวัสดีครับ